สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนครับผมวันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์พิเศษละกันนั่นก็คือผมจะมาพูดถึงแบรนด์ Beckman Studio ครับคอลเลคชันแรกที่ผมทำออกมานะฮะซึ่งตอนนี้ออกมาครบเรียบร้อยฮะมีให้ซื้อบนเว็บไซต์เรียบร้อยครับผมใครที่สนใจหรืออยากสนับสนุนเข้าไปอุดหนุนกันได้นะฮะหรือดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ฮะเพราะว่าผมจะมาพูดถึงเบื้องหลังต่างๆแบบ Exclusive สุดๆเลยว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์ Beckman Studio เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างและที่มาที่ไปของแบรนด์รวมถึงตัวผมเองด้วยนอกจากบทบาทการทำคลิปลง YouTube เนี่ยหรือหลายๆคนอาจจะเรียกผมว่าแบบเป็นยูทูบเบอร์จุดเริ่มต้นต่างๆมันมาคู่กันเลยระหว่างการทำ YouTube แล้วก็การทำเสื้อผ้าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับเริ่มจากที่มาก่อนละกันเนาะทำไมผมถึงเริ่มมาทำเสื้อผ้าแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะฮะผมเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์แบบว่าจะค่อนข้างโอเวอร์ไซส์หน่อยจริงๆผมก็ผ่านการทดลองผ่านการ develop ตัวเองเนี่ยในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวมาค่อนข้างหลากหลายในแบบยุคแรกๆเริ่มตั้งแต่ช่วงเรียนมหาลัยผมว่าผู้ชายในยุคผมเนี่ยจะได้เริ่มเรียนรู้เรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวได้ลองแต่งจริงๆไว้ผมจริงๆจังๆก็ต้องช่วงมหาลัยเนาะช่วงมัธยมนี่มันข้อจำกัดมันเยอะมากๆแต่จริงๆผมสนใจเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบดูภาพยนตร์ฟุตบอลอย่างเงี้ยก็ดูเขาแบบว่าเฮ้ยเขาแต่งตัวกันยังไงทำไมคนนี้เขาแต่งเท่จังหรืออย่างใน MV ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราชื่นชอบแล้วก็ชอบดูชอบสังเกตแล้วพอโตขึ้นครับเราก็เริ่มมาได้ลองแต่งตัวในยุคแรกๆของผมเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นโอเวอร์ไซส์เริ่มมาด้วยกางเกงแบบขาเดฟสกินนี่มาก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นแบบว่าขากระบอกใหญ่ขึ้นแต่ขากระบอกในยุคแบบเมื่อก่อนเนี่ยโหผมใส่กางเกงผ้าดิบที่ผ้าแบบออนหนามากๆฮะใส่จนแบบว่ามันเจ็บขาซึ่งพอใส่ไปได้สักพักครับมันเริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวอาจจะด้วยอายุแล้วก็การที่เราโตขึ้นนะครับมันทำให้ผมจะมองเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นเนาะจะควบคู่กับฟังก์ชันไปด้วยกันคือโอเคใส่สวยเท่และที่สำคัญคือมันต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ซึ่งก็คือเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวแบบนี้ฮะโอเวอร์ไซส์แคชชวลที่ผมทำเป็นแมนสตูดิโอเนี่ยแหละจะเป็นแบบทรงหลวมๆหน่อยซึ่งมันใส่ค่อนข้างสบายแล้วมันก็มีเอกลักษณ์เนาะในเรื่องของรูปทรงอะไรเงี้ยที่พอเห็นก็จะรู้ว่ามันเป็นสไตล์แบบที่ผมชอบซึ่งเสื้อผ้าครับที่ผมซื้อส่วนใหญ่จะได้ไปซื้อตอนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่ง2ประเทศนี้เขามีกลุ่มแฟชั่นที่แต่งแนวนี้ครับกลุ่มค่อนข้างใหญ่เนาะเขาชอบใส่แบบโอเวอร์ไซส์ทรงหลวมค่อนข้างเยอะเลยตัวผมแน่นอนว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฟชั่นของ2ประเทศนี้แบบชัดเจนมากๆซึ่งปัญหาเนี่ยคือเวลากลับมาไทยครับอยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่โหมันหายากมากๆอย่างเสื้อเนี่ยผมก็ต้องไปหาเสื้อที่มันไซส์แบบว่า XXL อะไรเงี้ยไปเลยนะแต่ที่ยากที่สุดเนี่ยคือกางเกงเนี่ยโหทรงใหญ่ทรงกว้างหาซื้อยากมากๆผมก็เลยเริ่มมีความคิดว่าเรามาทำแบรนด์เสื้อผ้าแบบที่เราชอบดีกว่าซึ่งในไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีย้อนกลับไปประมาณ2 ปีที่แล้วเนาะที่ผมตัดสินใจออกจากงานฮะแล้วก็ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วทำแพทเทิร์นเสื้อผ้าเลยใช่ครับผมไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ทำแพทเทิร์นเหตุผลที่ผมไปเรียนเนี่ยผมเป็นคนที่จะทำอะไรสักอย่างผมค่อนข้างซีเรียสและจริงจังกับมันมากคือผมหลงไหลในแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยชอบแฟชั่นอยู่แล้วก็เลยอยากดูให้มันลึกมากขึ้นไปจนถึงกระบวนการผลิตเลยกว่าจะออกมาเป็นเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องทำยังไงเนาะต้องวัดยังไงสัดส่วนเท่าไหร่ต้องตัดยังไงเย็บยังไงครับผมใช้เวลาเรียนมา1 ปีเต็มๆได้ซึ่งก็ยังไม่ได้เก่งหรอกให้พอที่จะแบบว่ามีความรู้ไปคุยกับโรงงานผลิตนะครับให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราจะทำผมว่าคนที่จะทำเสื้อผ้าควรต้องรู้เพื่อการแบบว่าโดนหลอกโดนอะไรอย่างเงี้ยโลกของธุรกิจครับมันน่ากลัวกว่าที่คิดโชคไม่ดีเนี่ยก็จะเจอคนที่เขาแบบว่าเอารัดเอาเปรียบหรือแบบคิดจะหาทางโกงเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกเลยว่าการที่ผมไปเรียนทำให้ผมรอดจากตรงนั้นมาได้โดยที่รู้ด้วยนะว่าถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เนี่ยโหเราโดนแน่ๆหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่นะคนที่เขาคิดว่าผมคงไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้หรอกทีนี้ระหว่างที่เรียนมันจะควบคู่กับช่อง YouTube ของผมทำ YouTube ควบคู่กันไปด้วยเลยการทำ YouTube ก็คล้ายๆกับการที่ผมเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าคือผมชอบดูคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นของผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งในไทยครับผมก็คิดว่ามันยังมีค่อนข้างน้อยแบบน้อยมากๆเลยซึ่งผมก็จะเสพจากของแบบต่างประเทศไปแหละมันก็เลยเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของกางเกงบอลลูนวายบอลลูนยีนที่ผมทำออกมาตัวเนี้ยดีไซน์มาใช้เวลาทำมันนานมากๆก็คือเริ่มดีไซน์มาตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนตัดเย็บเสื้อผ้านะฮะเดี๋ยวมาให้ดูตัวโปรโตไทป์ดีกว่าโปรโตไทป์ตัวแรกของกางเกงบอลลูนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เริ่มจากตัวแรกฮะตัวที่ผมทำตั้งแต่ตอนเรียนตัดเย็บเองทั้งตัวเลยผ้าที่ซื้อมาเนี่ยตอนนั้นไปซื้อผ้ายีนที่มันแบบเป็นผ้ายืดๆหน่อยเนาะซึ่งลองมาใส่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ทรงแล้วมันจะเป็นผ้าแบบผ้าบางๆหน่อยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าผมก็ต้องมาเรียนรู้ผ้าแบบไหนเนี่ยที่มันทำกางเกงทรงบอลลูนออกมาครับแล้วมันจะสวยมันจะเป็นทรงค่อนข้างดีใส่สบายด้วยไม่ได้แบบลำบากในการใช้ชีวิตจะได้ออกมาเป็นตัวนี้อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวแรกครับที่ทำขึ้นมากับโรงงานเนาะที่เขาผลิตจะให้ดูป้ายก่อนป้ายเนี่ยเป็นป้ายแบบอันแรกของแบรนด์เลยฮะก่อนจะมาเป็นตัวปัจจุบันก็คือเป็นตัวนี้มาก่อนแล้วจะให้ดู
ไอ้ป้ายตรงกระเป๋าหลัง ไซส์คือแบบผิดพลาดมากๆแต่ก็ถือว่าเอามาให้ดูแล้วกันเป็นประวัติศาสตร์ของกางเกงวายบอลลูนยีนคอลเลคชันแรกของผมนะฮะก็ส่วนที่เปลี่ยนไปเนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยการเย็บตรงเป้าเนี่ยฮะผมยังมีแปะโน้ตไว้อยู่เลยว่าเย็บเป็นเส้นคู่เนี่ยตรงนี้เพราะว่าพอเป็นเส้นเดี่ยวผมรู้สึกว่ามันดูบอบบางไปหน่อยแล้วก็จะมีในส่วนการเย็บเวอร์ชันไฟนอลเนี่ยจะมีการเย็บตรงนี้ทีหนึ่งเพื่อไม่ให้เนี่ยตรงนี้มันจะมีช่องนิ้วลวงเข้าไปมันอาจจะทำให้กางเกงถุงกระเป๋าเนี่ยมันขาดได้นี่ฮะก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่ขายตอนนี้เลยเนาะจะมีแก้แบบพวกดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยการเย็บแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือตัวป้ายนี่แหละไม่ได้หยิบมาดูนานแล้วตัวเนี้ยยังมีป้ายอันเก่าอยู่เลยคุณภาพมันไม่ได้ครับมันไม่ได้จริงผมเลยแบบว่าต้องไปหาเจ้าใหม่ทำโอเคทีนี้เดี๋ยวมารีวิวกางเกงตัวไฟนอลดีกว่าเนาะของจริงนี่เลยมาเจาะดีเทลเลยดีกว่าอยากจะบอกว่ากางเกงตัวเนี้ยดีเทลแบบโหผมใส่เต็มมากๆหลักๆก็คือเรื่องฟังก์ชันการใช้งานอยากให้มันใส่แล้วมันเท่ด้วยเนาะแล้วก็ใส่สบายด้วยเริ่มที่กระดุมนี่กระดุมก็เป็นโลโก้ของแบรนด์เลยนะฮะอันนี้ก็สั่งทำมาแล้วก็ป้ายนี่เวอร์ชันอัปเดตปัจจุบันสวยกว่าเดิมเยอะแล้วก็กางเกงครับจะเป็นฟรีไซส์มันจะเริ่มใส่ได้ตั้งแต่เอวแบบประมาณแบบ30หรือ28อะไรเงี้ยผมว่าก็ยังพอใส่ได้แล้วก็จะมีหูเข็มขัดให้ด้วยสำหรับใครที่แบบชอบห้อยอ็อกเซสซอรี่รวมไปถึงใครที่ใส่แล้วหลวมไปเงี้ยก็ใส่เข็มขัดช่วยได้นี่ผมก็คิดแม่เผื่อเพราะว่าโดยปกติเวลาผมซื้อเสื้อผ้าซื้อกางเกงอะไรเงี้ยจะชอบที่มันมีหูเข็มขัดด้วยเนาะเพราะว่าเราสามารถเอามาสไตลิ่งกับเข็มขัดได้อีกด้วยครับผมนี่ฮะด้านหน้าก็มีการเย็บจีบนี่สวยงามมากๆแล้วก็ทรงกางเกงเนี่ยจะเห็นว่าขามันจะไม่ได้ตรงเนาะมันจะมีความโค้งอาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้อีกทีนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยที่ผมคิดว่าเป็นทีเด็ดแล้วกันของกางเกงตัวนี้นั่นก็คือตรงขากางเกงครับมีสายปรับรัดแบบความกว้างของขากางเกงได้ซึ่งเนี่ยเป็นเพนพอยท์ที่ผมพยายามจะแก้ของการแต่งตัวสไตล์แบบที่ผมชอบเลยเพราะว่ากางเกงแบบทรงแบ็กกี้ครับขาใหญ่ๆพอขามันกองเนี่ยเวลาเดินมันจะชอบหลุดไปใต้ส้นเท้าเราแล้วมันก็จะเหยียบผมก็เลยใส่เจ้าสิ่งนี้เข้ามาครับซึ่งผมเนี่ยได้ไอเดียมาจากพวกกางเกงเดินป่าเนาะที่มันมีเชือกรัดอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอามาใช้กับกางเกงบอลลูนด้วยโอ้ผมแฮปปี้มากๆมันทำให้สามารถใส่กางเกงที่แบบทรงขาใหญ่ครับแต่เราสามารถเดินจริงๆใส่วิ่งยังได้เลยเนาะมันก็จะไม่เหยียบเพราะว่านี่ฮะเราสามารถปรับได้เลยว่าเราจะให้ขามันกว้างแค่ไหนเนาะซึ่งการใส่ถ้าให้สวยนะครับที่ผมแนะนำก็คือปรับให้มันไม่ต้องรัดมากเนาะให้มันแบบว่าพอดีกับเท้าที่มันจะไม่หลุดส้นไปเหยียบจะมีทำมา2สีด้วยกันนะฮะจะมีสีนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นสีดาร์กบลูมันคือสีอินดิโก้สียีนนี่แหละที่เป็นยีนสีเข้มเนาะจะเรียกว่าสียีนผ้าดิบก็ได้แต่ว่าตัวนี้ครับตัวสีเข้มอ่ะผมเอาไปวอชมาก่อนพวกยีนอย่างเงี้ยซื้อมาใหม่ๆถ้าเกิดใช้ผ้าดิบแล้วเป็นสีเข้มอ่ะโหแค่ถูนิ้วเนี่ยฮะสีมันก็จะติดนิ้วมาแล้วผมก็เลยเอาไปวอชก่อนเนาะเพื่อล้างสีในเบื้องต้นนะครับให้มันหลุดออกไปมันก็จะไม่ติดเลอะตัวเราเท่าไหร่แต่สุดท้ายครับพวกเดนิมอย่างเงี้ยพอเราเอาไปซักไปวอชเรื่อยๆมันก็จะมีความสีตกของมันเป็นธรรมชาติเป็นปกติของมันอยู่แล้วซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของกางเกงยีนที่มันจะมีการเฟดเนาะแล้วแต่การใส่ของแต่ละคนฮะว่าเราใส่ไปเจออะไรเราใส่ทับมันตรงไหนเนาะมันก็จะเกิดเป็นเฟดขึ้นมาแล้วก็กางเกงยีนอีกอย่างนึงผมอยากแนะนำก็คือหลายๆคนน่ะชอบเอาไปซักซึ่งไม่ต้องซักบ่อยครับกางเกงยีนอย่างที่ผมบอกสีมันจะหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วก็รวมไปถึงการเอาไปปั่นอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะมันจะทำลายยีนมากๆเลยแล้วก็ทรงของมันเนี่ยอาจจะเพี้ยนได้เลยถ้าเกิดเราเอาไปปั่นเอาไปอบร้อนอะไรครับมันจะมีความหดก็อีกสีนึงจะเป็นสีไลท์บลูนี่ฮะสีเดียวกับตัวแจ็คเก็ตที่ผมใส่อยู่เลยดีเทลก็เหมือนกันฮะมีเชือกตรงปลายขาเช่นกันฮะต้องบอกว่าเป็นโปรดักต์ชิ้นแรกเลยฮะของแบรนด์แล้วก็ต้องบอกว่าขายดีมากๆด้วยสีอ่อนเนี่ยโซเอาไปแล้วรอบนึงจริงๆทำมาน้อยกว่าสีเข้มด้วยก็เลยเติมมาอีกนิดนึงครับตอนนี้มีให้ซื้อแล้วทั้งสีเข้มสีอ่อนเข้าไปกดในเว็บไซต์กันได้ราคาอยู่ที่ 2,190 บาทครับเป็นฟรีไซส์ใส่ได้ตั้งแต่เอว28ถ้าเกิดขยายยืดสุดครับจะยืดได้ถึง40ก็ชอบมากๆในตัวอย่างเนี่ยที่ทำมาเนี่ยผมก็เอามาใส่ตั้งแต่แรกๆเลยจนได้ตัวจริงมาก็ใส่อยู่แทบทุกวันแล้วชอบมากๆเดี๋ยวมารีวิวแพ็กเกจหน่อยดีกว่านี่ฮะอันนี้จะเป็นตัวถุงสวยงามมากๆผมใช้ถุงแบบอย่างหนาเลยแล้วก็อยากให้ดูตรงป้ายข้างในครับอันนี้ก็คิดมานานมากๆป้ายเป็นกระดาษครับเนี่ยมันจะเป็นซองนะครับข้างในเนี่ยนอกจากเป็นป้ายแบรนด์คือเป็นสติกเกอร์ด้วยเอาไปแปะเล่นอะไรได้เลยจะมีสติกเกอร์ตัวนี้ตัวนึงแล้วก็จะมีตัวนี่ฮะที่เป็นโลโก้กลมๆอันนี้เนาะอยู่ในนี้ด้วยกันที่ผมเลือกใช้ทำป้ายแบบนี้เพราะว่าพวกป้ายมันค่อนข้างเป็นวัสดุที่เป็นขยะค่อนข้างเยอะเนาะโดยที่มันยังไม่ได้ถูกใช้งานอะไรเลยผมก็เลยแบบโหคิดอยู่หลายเดือนมากๆผมจะทำยังไงดีผมไม่อยากทำป้ายที่เป็นป้ายเฉยๆแล้วสุดท้ายคนตัดแล้วก็ทิ้งครับโดยปกติเวลาผมซื้อมาเขาก็จะมีป้ายห้อยมีสติกเกอร์มาอีกก็เลยได้ไอเดียมาเป็นเจ้าซองนี้ที่ใส่สติกเกอร์ไว้ข้างในได้เลยแล้วก็ในบางตัวฮะผมก็จะใส่พวกอะไหล่
ไว้ในซองนี้ด้วยเลยเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นกระดุมของเสื้อโปโลนะครับอย่างยีนเนี้ยผมก็ให้กระดุมอะไหล่ไปด้วยกระดุมยีนเนี่ยที่แถมเพราะว่าผมเคยฝังใจ เคยซื้อกางเกงยีนแล้วกระดุมมันหลุดทีนี้พอมันเป็นกระดุมแบรนด์มันหลุดครับเราจะไปหาที่ไหนได้เต็มที่ก็ได้แค่กระดุมอื่นมาเปลี่ยนวันนึงเผื่อมันมีอุบัติเหตุอุบิเหตุอะไรขึ้นมาอะไรผมก็เลยแถมกระดุมไปด้วยเลยทั้งในส่วนของแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผมก็มีกระดุมให้เหมือนกันแล้วก็กางเกงยีนให้ซึ่งนอกจากจะเป็นอะไหล่ของตัวมันเองเนี่ยยังเป็นอะไหล่ให้กับชิ้นอื่นๆในบ้านของเราได้ด้วยเผื่อแบบว่ากระดุมมันขาดขึ้นมาหรือบางทีเราอยากจะตอกกระดุมเพิ่มตรงไหนอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเราก็เอาไปใช้ได้เลยถือว่าเป็นอะไหล่ที่เอาไป DIY ได้แล้วแต่การใช้งานของทุกคนเลยในส่วนของกางเกงก็จะประมาณนี้ใครที่ซื้อไปแล้วก็มาคอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อแบบว่ามาช่วยกันเป็นหน้าแม้ชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์ได้เช่นกันหรือจะอินบ็อกซ์ไปที่เพจหรือจะ DM มาในช่องของแบรนด์ก็ได้เรารับฟังเต็มที่ได้ไหนพูดถึงกางเกงแล้วเรามาพูดถึงแจ็คเก็ตยีนกันต่อเลยดีกว่าสวยงามมากๆใช้ผ้าเดียวกันกับกางเกงเลยเป็นผ้ายีน12 ออนซึ่งดีเทลเนี่ยแน่นไม่แพ้กางเกงเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เริ่มจากกระดุมเราใช้กระดุมเดียวกันที่เป็นกระดุมโลโก้แบรนด์แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าเห็นว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยจะเป็นมีกระดุมปิดแต่ฝั่งเนี้ยไม่มีฝั่งที่มีป้ายแบรนด์ติดอยู่สาเหตุเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันอีกเช่นกันเวลาผมมีเสื้อแจ็คเก็ตส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋า2 ข้างเลยเวลาไปเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยการต้องเปิดกระดุมอยู่ตลอดแล้วมันต้องมีไอ้ฝากระเป๋าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกะกะเทือะทะเกินไปสำหรับการใช้งานก็เลยฝั่งเนี้ยตัดไม่ต้องมีฝาเลยมันก็จะหยิบของหยิบอะไรใส่ได้ทันทีเลยแล้วก็นอกจากกระเป๋าข้างบนจะมีอีกกระเป๋านึงเป็นกระเป๋าแบบว่าล้วงตรงนี้ได้ด้วยอันนี้เป็นดีเทลที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่เคยพูดถึงมาก่อนเก็บของได้เหมือนกันหรือว่าจะใส่แบบไปต่างประเทศล้วงกันหนาวอะไรเงี้ยก็ได้ซึ่งทรงตัวเสื้อจริงๆมันจะไม่ใช่ทรงเหมือนแจ็คเก็ตยีนทั่วไปชายเสื้อมันจะมีความโค้งอยู่ด้านข้างมันก็จะมีความเว้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีจีบตรงนี้ด้วยแล้วตรงนี้จะเป็นปักเป็น Beckman Studio เป็นปักด้านหลังเลยซึ่งเส้นเนี้ยก็คือเส้นเย็บป้ายแบรนด์ข้างในอันนี้ก็ตั้งใจให้มันดีไซน์ออกมาแล้วพอมาดูด้านนอกมันก็จะเป็นกรอบข้างในมันก็จะมีปักก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันของแบรนด์สองสีก็สวยมากๆครับใส่เป็นเซตคู่กันเนี่ยเท่มากๆเลยใครที่แบบว่าซื้อกางเกงไปแล้วไม่รู้จะใส่กับอะไรซื้อแจ็คเก็ตไปเนี่ยผมว่าจบเลยแมทช์ได้ง่ายใส่คู่กันได้เลยดีไซน์มันก็จะมีความเหมือนเสื้อเชิ้ตหน่อยอย่างที่ผมบอกรูปทรงที่มันแบบว่าชายโค้งมีจีบด้านหลังแล้วก็มีกระเป๋าฝั่งนี้เหมือนกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหรือใครแบบอยากได้แบบมีกระดุมก็มีข้างนี้ที่เราแบบอาจจะเก็บของที่มันสำคัญมากขึ้นแล้วเราแบบไม่ได้หยิบล้วงมันบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ไว้ฝั่งนี้ได้แขนก็มีกระดุมเช่นกันตัวเสื้อเนี่ยจะขายอยู่ที่ 2,290 ครับราคาจะสูงกว่ากางเกง100 บาทจริงมันควรต้องแพงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่อยากให้มันแพงเกินไปพอจะขายเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงเพราะว่าในส่วนของการตัดเย็บเสื้อมันมีดีเทลที่ค่อนข้างละเอียดอย่างผมเรียนตัดเย็บมาเนี่ยจะรู้เลยว่าการเย็บเสื้อเนี่ยจะยากกว่าการเข้าปกการจะทำออกมาเป็นปกนึงเนี่ยโหมันยากบางทีเราใส่เสื้อผ้าทุกวันเราไม่เคยได้สังเกตมันเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกมันโหดมากๆในการเย็บออกมาให้ได้รูปทรงแบบนี้แล้วมันเป็นการเย็บแบบโชว์เส้นได้ทั้งตัวเลยการเย็บมันต้องประณีตมากๆแต่ถ้าเกิดใครซื้อเป็นเซตเนี่ยตอนนี้ก็มีราคาพิเศษสำหรับคนที่ซื้อทั้งเสื้อและกางเกงก็จะมีส่วนลดถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยก็จะเหลือ 4,190 จากราคาเต็ม 4,480 เป็นส่วนลดสำหรับใครที่ซื้อเป็นเซตแล้วกันจะได้ซื้อไปใส่ด้วยกันได้เลยในส่วนของไซส์ก็จะเป็นฟรีไซส์เช่นกันสัดส่วนของตัวเสื้ออกเนี่ยกว้างสุด56 นิ้วแล้วก็ความยาวความยาวผมวัดจากจุดที่ยาวที่สุดคือจุดกระดุมกลางเนี่ยอยู่ที่30ซึ่งด้านข้างเนี่ยมันก็จะไม่ถึงมันก็จะประมาณแบบ28มันก็จะดูแบบไม่ได้ยาวจนเกินไปส่วนตัวผมสูงก็70นิดๆหนักประมาณ70อันนี้มาให้ดูตัวแจ็คเก็ตที่เป็นตัวต้นแบบจะให้ดูการเย็บของตัวแรกเนี่ยคือตอนแรกผมบีฟไปมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันต้องเป็นการเย็บแบบว่าพับเก็บเข้าไปอันนี้เขาเล่นแบบว่าท่าง่ายไปหน่อยแล้วมันไม่สวยก็คือเขาเอามาโพ้งเลยนี่ครับการโพ้งก็คือเนี่ยการที่เป็นเส้นซิกแซกอย่างเงี้ยมันผ่านเครื่องแบบเหมือนเป็นเครื่องอัตโนมัติที่มันเก็บปลายผ้าให้เราได้เลยเนี่ยแล้วมันไม่สวยแล้วเขามาใช้ได้สีเข้มด้วยทีเนี้ยผมก็เลยหาโรงงานใหม่ครับจริงๆส่วนอื่นเขาก็เย็บออกมาได้ดีแหละแต่พอตรงนี้มันไม่ได้คุณภาพที่ผมอยากได้จริงๆก็ต้องไปหาที่เขาทำไว้แล้วก็ทางโรงงานเขาก็พูดเองแหละว่าเขาคงทำไม่ได้ในสิ่งที่ผมต้องการการเย็บตรงนี้คือเบี้ยวไปเลยถึงแม้จะเป็นตัวแบบตัวแซมเปิลตัวอย่างก็เถอะแต่มันแสดงถึงความตั้งใจของการทำถ้าทำตัวนี้แล้วมันไม่ดีเนี่ยตัวจริงที่มันจะสวยก็น่าจะยากนี่เทียบกันกับตัวไฟนอลอันนี้ก็เป็น
ตัวต้นแบบของแจ็คเก็ตเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ไฟนอลนี่ฮะอันนี้ตัวไฟนอลเลยติดป้ายเรียบร้อยนี่ตัวนี้คือตัวที่ขายจริงนะครับสวยเลยอันนี้โอเคเลยเดี๋ยวมาถึงโปรดักชันต่อไปดีกว่าเอาหมวกก่อนละกันหมวกเนี้ยมันมีความพิเศษอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดถึงกันฮะหมวกก็มี2สีเช่นกันครับสีดำแล้วก็สีแดงตัวหมวกเนี่ยจะเป็นสีเบจมันจะไม่ใช่สีขาวเซตทีเดียวเนาะราคาก็อยู่ที่790ความพิเศษของหมวกใบนี้คือเป็นหมวกที่ขึ้นแพทเทิร์นใหม่หมวกที่ขึ้นแพทเทิร์นใหม่เป็นหมวกที่มีการออกแบบเนาะแล้วก็ตัดเย็บขึ้นมาใหม่ไม่ใช่หมวกที่เป็นหมวกสำเร็จรูปครับซึ่งความเป็นทรงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยูนิคกว่าหมวกสำเร็จรูปทั่วๆไปแน่นอนก็จะปักเป็นโลโก้แบรนด์เนาะไว้ที่หมวกแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีปักเป็นชื่อแบรนด์ Beckman Studio นะฮะทั้ง2สีเลยเนาะทั้งสีแดงแล้วก็สีดำซึ่งความชอบของผมในหมวกใบนี้ผมเป็นคนหัวค่อนข้างใหญ่หาหมวกใส่ค่อนข้างยากทำให้เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่ามีศีรษะใหญ่หรือแบบใครที่มีผมเยอะๆแล้วเวลาใส่หมวกจะรู้สึกคับเกินไปออกมาใส่เนี่ยใส่สบายมากๆเลยด้วยความที่ผ้าครับเป็นผ้าคอตตอนทอเป็นลายทวิวนะฮะมันก็จะมีความเป็นลายของมันอยู่แล้วก็มันจะไม่มีขอบอะไรมารั้งหัวเราไม่ว่าคุณจะหัวแบบรูปทรงไหนมันก็ใส่แบบนี้ได้เลยผ้านิ่มๆใส่สบายไม่ร้อนจะไม่เหมือนกับเวลาใส่พวกผ้าแคนวาสซึ่งมันจะมีความบีบหัวนิดนึงเวลาอย่างผมใส่เงี้ยมันก็จะใส่ได้ไม่ทุกวันแต่อันเนี้ยผมใส่ได้ทุกวันเลยมันสบายหัวมากไม่ได้รู้สึกว่ามันรัดความอับอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยกว่าพวกผ้าแคนวาสนะฮะสิ่งที่ยากของการทำหมวกตัวนี้นอกจากการทำแพทเทิร์นใหม่แล้วก็คือการเลือกสีได้ปักสีได้ครับมันโหมันสำคัญมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างมันก็จะมีแดงแบบ2แดงด้วยกันฮะดูในกล้องไม่แน่ใจมันเห็นไหมแต่ว่ามันคนละฟิลกันเลยฮะถ้าเกิดใส่ออกไปแบบอยู่กลางแจ้งจริงเนี่ยคนละสีเลยสีดำมันก็มีดำหลายเฉดอีกก็ต้องเลือกให้มันเข้ากับสีหมวกแล้วก็เป็นสีที่มันลงตัวที่สุดทรงเนี้ยบอกเลยว่าเป็นทรงที่ฝั่งเกาหลีญี่ปุ่นเนาะเขาจะค่อนข้างฮิตใส่แบบพวกปีกแบนๆแล้วก็ทรงประมาณนี้กันเนาะแต่ว่าอันนี้ผมเลือกที่จะใช้ผ้าคอตตอนเนาะที่มันจะมีความแบบความนุ่มความใส่สบายเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเรามากกว่านะฮะโอเคมาที่โปรดักชิ้นต่อไปของคอลเลคชันนี้นะฮะนั่นก็คือนี่เลยเพิ่งวางขายไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นโปโลเฮมโอเวอร์ไซส์โปโลเฮมนะฮะตัวเนื้อผ้าเนี่ยพิเศษมากคือเป็นผ้าที่ทอขึ้นมาจากใยกัญชงฮะผสมกับตัวคอตตอนสาเหตุที่มันต้องผสมกันเนี่ยเพราะว่าตัวใยกัญชงครับมันจะมีความแข็งค่อนข้างมากซึ่งถ้าเอาใยกัญชงอย่างเดียวเพียวๆเนี่ยโอ้เสื้อนี่มันก็จะแข็งมากๆมันก็เลยต้องเอามาผสมกับตัวคอตตอนหรือผ้าฝ้ายให้มันมีความเป็นผ้าที่ใส่สบายจุดเด่นนะครับของใยกัญชงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแอนตี้แบคเรื่องแบคทีเรียมันจะไม่สะสมในเสื้อกลิ่นอับอะไรต่างๆก็จะไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็เรื่องการระบายอากาศที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเหมาะกับหน้าร้อนมากๆครับนอกจากตัวเนื้อผ้าเนี่ยตัวกระดุมก็ทำมาจากพืชเช่นกันเนาะมันจะเป็นตัวปาล์มงาช้างฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยว่าลูกของมันเนี่ยเป็นไงอันนี้ผมเดินไปเจอที่ร้านขายกระดุมที่ประเทศจีนไปเห็นแล้วก็คือกระดุมที่เหมาะกับเสื้อตัวนี้มากๆมันมีความเป็นแบบว่าธรรมชาติสาเหตุที่ผมเลือกมาทำผ้าเนี่ยกระดุมเนี่ยวงการแฟชั่นครับใช้ทรัพยากรสร้างมลพิษสร้างขยะออกมาค่อนข้างมากทำให้ผมก็คำนึงถึงเรื่องนี้เช่นกันแต่ก็ไม่ได้สุดโต่งไปซะทีเดียวเพราะว่ามันก็ต้องทำเสื้อผ้าที่มันใช้ได้จริงด้วยเนาะแล้วก็มีความรักโลกไปด้วยกันได้ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ฮะมี2สีนี้เป็นสี natural เลย natural hem ก็คือไม่ได้ผ่านการย้อมไม่มีสีสารเคมีใดๆนะฮะแล้วก็อีกสีนึงจะเป็นสีดำอันนี้ก็คือไปย้อมดำมาแต่ก็เป็นสีธรรมชาติใครชอบสีไหนก็เลือกได้ฮะเป็นฟรีไซส์เหมือนกันอกก็จะอยู่ที่52ครับแล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ30นิ้วซึ่งตัวเนี้ยมีเรื่องเล่านิดหน่อยนี่มีเย็บป้ายข้างในอยู่ตัวหนึ่งคือโรงงานเขาทำมาผิดสาเหตุที่ไม่ใส่ป้ายเข้าไปครับเพราะว่าผ้าเนี่ยครับมันเป็นผ้าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักซึ่งใส่อะไรเยอะไปเนี่ยจะทำให้ทรงของเสื้อมันไม่สวยพอมีป้ายเนี่ยมันจะทำให้เสื้อเนี่ยจะมีแบบความย้วยๆหรือแม้กระทั่งกระเป๋าครับตอนแรกมีเวอร์ชันที่ติดกระเป๋าด้วยผมก็ตัดออกหมดเลยให้มันเหลือแบบเป็นเพลนที่สุดเพื่อให้ใส่สบายแล้วก็ให้ทรงมันแบบค่อนข้างดีก็อันนี้ตัวแรกตัวนึงมีใบหวยตรงนี้ด้วยมีเลขนะฮะ ซึ่งนี่แหละมันคือความปวดหัวของการทำเสื้อผ้าเพราะว่ามันต้องใช้คนในการทำมันขึ้นมาที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวครับสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดก็คือเนี่ยต้องมาเช็คทุกตัวเลยที่มาจากโรงงานว่าโอเคไหมพร้อมส่งไหมแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมก็ต้องหักทิ้งหักออกเนาะมันก็เป็นคอที่ต้องเสียไปเช่นกันผมตั้งใจอยากให้ของทุกชิ้นมันถึงมือทุกคนแบบอย่างที่ผมคาดหวังเวลาซื้อเสื้อผ้าจะพยายามตัดความเป็นไปได้ที่มันจะผิดพลาดให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วกันแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาครับส่งมาบอกได้เลยผมรับผิดชอบทุกเคสทุกตัวแน่นอนโอเค
ของคอลเลคชันแรกครับก็จะประมาณนี้แต่จะมีอีกตัวนึงเป็นโปรดักที่ไม่ได้อยู่ในคอลเลคชันจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าคงทำเติมอีกเรื่อยๆฮะนั่นก็คือนี่เป็นเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์เนาะจะมี2สีเช่นกันนี่ที่ผมใส่ทับในเนี่ยสีขาวแล้วก็ตัวสีดำนะฮะที่ถืออยู่ที่มาที่ไปคือผมเป็นคนชอบใส่เสื้อแต่งตัวเลเยอร์อยู่แล้วเสื้อยืดผมซื้อมาเรียกได้ว่าทุกแบรนด์แล้วละกันที่มันจะมีขายพวกเสื้อยืดเปล่าๆแบบเนี้ยจนมาเจอผ้าตัวนี้ฮะเป็นผ้าที่ผ่านกระบวนการเอนไซม์มันจะทำให้ผ้าเนี่ยมีความเนียนมากๆเลยมันจะไม่เป็นขุยฮะแล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีความหนาประมาณนึงแต่ก็ใส่สบายมันจะไม่ได้แบบผ้าเสื้อยืดแบบบางๆราคาผมบอกเลยว่าดีมากๆ690 บาทหลายๆคนซื้อไปคนที่แบบว่าเคยใส่เสื้อยืดหลักแบบราคาเป็นพันอะไรเงี้ยได้ตัวนี้ไปเขาบอกว่าราคาหลักพันแล้วอะเนื้อผ้าคือดีจริงๆเป็นพรีเมียมคอตตอนนะฮะตัวนี้ก็มากดกันได้จริงๆ2สีนี้เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะฮะแล้วก็ล็อตต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มอกเป็น50เลยมันจะได้เป็นโอเวอร์ไซส์มาตรฐานไปเลยนะฮะเพราะว่าตอนแรกทำมาอันนี้มัน4748แล้วผมรู้สึกว่ามันแอบครึ่งกลางๆไปนิดนึงเลยอยากแบบว่า50ไปเลยแล้วกันใครที่แบบตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะใส่ได้ด้วยเนาะส่วนใครที่ตัวเล็กมันก็จะไม่ค่อยต่างกับตัวเดิมเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่มมาแค่ประมาณแบบ2นิ้วเนาะเรื่องความกว้างของอกเวลาเราใส่เงี้ยมันก็จะเข้ากับรูปร่างของเราอยู่แล้วเอาไปใส่ได้ทั้งเป็นเสื้อยืดตัวนอกก็ได้เนาะเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นเนาะมันเป็นพรีเมียมคอตตอนผ้าหนากำลังดีแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยใส่แบบเป็นเลเยอร์ก็ได้ชอบก็ไปกดกันได้ฮะทุกชิ้นนะครับวางขายแล้วที่ Beckman Studio www.beckman.studio Beckman เนี่ยผมจะตัดตัว e กับตัว a ออกจะเป็น bckmn.studio ครับผมก็อีกอย่างนึงที่มาที่ไปของโลโก้หลายๆคนอาจจะงงว่านี่มันรูปอะไรนะฮะมันก็คือตัว B นั่นแหละเนี่ยถ้ามองอย่างนี้มันก็คือตัว B เนาะเอามาแบบจัดเรียงใหม่เนาะพอมาเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็จะฟีลแบบเหมือนเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นประตูอะไรสักอย่างที่มันเปิดออกมาเนาะมันก็เป็นสิ่งที่สื่อกับแบรนด์ก็คือเหมือนเป็นประตูบานใหม่แล้วกันสำหรับการแต่งตัวเป็นแฟชั่นอีกแนวนึงฝากไว้ด้วยครับ Beckman Studio ไว้เป็นอีกทางเลือกแล้วกันที่ผมก็หวังว่าจะได้เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าของทุกคนนะฮะในคอลเลคชันนี้แล้วก็คอลเลคชันต่อๆไปครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะที่ซัพพอร์ตมีหลายคนเลยซื้อทุกตัวเลยฮะในคอลเลคชันนี้ผมแบบโหเห็นออเดอร์แล้วแบบน้ำตาซึมเลยอะไม่คิดว่าวันหนึ่งเรามาทำตรงนี้ครับแล้วจะมีคนแบบอินไปกับเสื้อผ้าเชื่อมั่นกับสิ่งที่ผมกำลังทำด้วยอันเนี้ยโหขอบคุณมากๆเลยทั้งคนที่ซื้อทุกชิ้นหรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ทุกคนที่มาดูคลิปแค่มากดไลค์มาคอมเมนต์มาแชร์ทุกอย่างมันคือกำลังใจเล็กๆน้อยๆฮะที่ช่วยให้ผมแบบเดินมาถึงตรงนี้วันนี้ได้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับใครอยากรู้เพิ่มเติมจริงก็คอมเมนต์มาทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบวันนี้ก็จะพูดแค่คร่าวๆเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยแต่ละตัวนี่ฮะที่ออกมาเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายแบบปึ๊กดิดดิวแล้วมันมาเนาะเพราะว่าทุกชิ้นคือมันทำใหม่หมดผมไม่ได้เอาเสื้อผ้าแบบที่เขาขายส่งแล้วมาแปะป้ายตัวเองแล้วก็ขายทุกตัวคือทำใหม่หมดเลยเย็บใหม่หมดเลยแล้วก็ผ่านมือผ่านการใช้งานของผมมาทุกตัวพอทำออกมาจากความชอบตัวเองครับมันก็เลยได้ใส่จริงๆหวังว่าทุกคนจะชอบเช่นกันนะครับไงวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ